สวัสดีครับท่านผู้ชมผมวินัยจวนสารนะครับทีมงานของบริษัทนุชฟอร์ไลท์วันนี้ก็ได้เดินทางไปที่จังหวัดพิจิตรชื่อว่าบ้านหาดแตงโมนะครับก็มาเยี่ยมเกษตรกรที่ได้ใช้สินค้าของบริษัทนุชฟอร์ไลท์คือนุชสูตรหนึ่งใช้ตั้งแต่เริ่มแช่เลยพื้นนี้นะเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปพบกับเจ้าของได้ขอเล่าให้ฟังนะครับผมครับเชิญครับครับสวัสดีครับค่ะบัวผันปิ่นกระจายค่ะอยู่บ้านหาดแตงโมค่ะตำบลไผ่หลวงอำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรค่ะคนพวกนี้ใช้ตั้งแต่เริ่มแช่เลยใช่ไหมค่ะใช้แค่ไว้คืนนึงเลยแช่ค้างคืนเลยจ้ะค้างคืนเลยแล้วมาหว่านโอ้โหฝนตกใหญ่เลยตอนหว่านนี่ฝนมาตกฝนตกติดกันเลยถึง4 วันแล้วพวกเมล็ดข้าวที่ลงไปมันไม่เสียหรอจ้ะไม่เป็นไรค่ะเนี่ยดูดินะปกติแล้วเนี่ยมันน้ำมันจะพัดไหลรวมไปหมดไหลรวมกันไม่รวมค่ะเรื่องจากรากมันลงไปแล้วจ้ะน้องมันดีอย่างนี้เองใช่ไหมจ้ะหลังจากที่แช่หว่านไปแล้วได้ฉีดไปกี่เที่ยวครับเนี่ยฉีดไปประมาณ3 เที่ยวทั้งฉีดใส่คุมฉีดพร้อมยาคุมผ้าเลยด้วยค่ะสามเที่ยวแล้วจ้ะแล้วปุ๋ยได้ใช้ไปยังปุ๋ยใช้ครั้งแรกไป3 ลูกปกติแล้วใช้ปุ๋ยกี่ลูกพื้นเนี้ยพื้นนี้เหรอจะหว่านครั้งนึงอะประมาณ7 ลูกเนอะแล้ว2 ครั้งก็14 ลูกแล้วยังจะพรมอีกทีหลังอีก3 ลูกแล้วนี่ตอนนี้เพิ่งหว่านไปแค่หว่านไปครั้งแรก3 ลูกแค่3 ลูกเองค่ะหว่านเมื่อวานเนี่ยค่ะไปอีกประมาณ4 ลูกแค่4 ลูกเองเนี่ยก็ลดปุ๋ยไปเยอะเลยสิค่ะโอ้โหแล้วสินค้านุชฟอร์ไลท์เนี่ยแพงไหมไม่แพงค่ะทีแรกแพงนะทีแรกดูราคาว่าแพงเลยแต่พอมาใช้ไปแล้วไม่แพงค่ะไม่น่าเชื่อว่าน้อยเดียวนี่จะได้ผลขนาดนี้ให้ได้ผลใช้เท่าไหร่ใช้ประมาณ5 ซีซีค่ะ5 ซีซีเนี่ยนะต่อน้ำก็เขาใช้เครื่องพ่นเนี่ยนะเหรอนักกี่ลิตรน่ะก็ประมาณ25 ลิตร25 ลิตรใช้แค่5 ซีซีนะ5 ซีซีค่ะโอ้ทีแรกก็มั่นใจไหมนะมันน้อยๆอย่างเงี้ยไม่มั่นใจไม่เชื่อเลยนะกลัวไม่ได้ผลแต่แล้วพอฉีดพ่นไปแล้วเป็นยังไงก็มันก็แหมเหมือนปาฏิหาริย์เหมือนปาฏิหาริย์เลยเนาะทำให้ข้าวสวยเขียวอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ประหยัดปุ๋ยไปตั้งประหยัดปุ๋ยไปอีก10 ลูกแล้วปกติมันต้อง17 ลูกแล้วใช่ไหมแต่นี่เพิ่งหว่านไม่แค่7 ลูกลดไป10 ลูกแล้วแล้วเดี๋ยวกว่าข้าวจะเกี่ยวปกติปุ๋ยต้องใส่ไปเยอะแต่คราวนี้คงไม่เท่าไหร่แล้วเรื่องรากเรื่องอะไรนี่คิดว่าดีไหมรากดีค่ะเหรอเอางั้นเดี๋ยวไปถอนรากให้ดูหน่อยได้ไหมเอาให้เห็นจ่าเลยนะอ้าวครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูนะครับคุณมาดูแล้วนะดูข้างบนเลยรากเยอะมากเลยเนี่ยแตกออกรอบต้นเลยใช่ไหมเนี่ยน้ำมันจะลึกไปหน่อยไงโอ้นี่น้ำมันลึกนะนี่น้ำลึกยังแตกบนอีกนะว้าวมีออกข้างบนอีกแล้วนี่ออกรากออกกลางต้นอีกแล้วนี่น้ำมันลึกไปหน่อยดูนะครับรากออกกลางต้นเลยเนี่ยนะฮะคือป่วยซะแล้วก็ไม่ได้มาดูน้ำไงไม่สบายนะโอ้ถ้าระบบรากอย่างนี้คิดว่าลวงจะดีไหมน่ากลัวจะดีนะน่ากลัวจะดีที่ผ่านมามันเป็นอย่างนี้ไหมที่ผ่านมาเรากะไม่ได้เลยอ่ะเหรอลวงเรื่องระบบรากเนี่ยตอนที่เคยทำมาที่ยังไม่ได้ใช้นุชฟอร์ไลท์รากมันเป็นอย่างนี้ไหมไม่เป็นเงี้ยค่ะมันจะสั้นรากสั้นรากดำค่ะที่ถึงได้เปลืองปุ๋ยหว่านไปมันไม่กินปุ๋ยไม่ใช่ว่าหมดไปเยอะๆจ้ะเนาะโอ้โหนี่นะครับเกษตรกรนะฮะใช้นุชฟอร์ไลท์สูตร1นะครับนี่ข้าวเพิ่งได้เดือนประมาณยังไม่พอ20 วันเดียวนะเหรอโอ้ยังไม่พอ2 เดือนเลยยังเนี่ยนะข้าวพันธุ์อะไรครับเนี่ยปทุมค่ะปทุมนี่นะครับเรื่องรากนี่ข้าวนี่อายุยังไม่พอ2 เดือนค่ะยังไม่พอ2 เดือนอีกพื้นนึงเนี่ยที่ว่าข้างๆเนี่ยหวานก่อนนี้หวานก่อนนี้กี่วันก็2 เดือนกว่าแล้วค่ะเขาก่อนนี้ประมาณ10 วันข้าวยังต้มในสูงไม่เท่านี้เลยยังไม่แล้วก็ใบเหลืองมันไม่กินปุ๋ยเลยค่ะโอ้แล้วเป็นไงไอ้ที่ว่าราคาแพงใส่ไปแล้วที่ราคาแพงได้ใช้ไหมใช้ค่ะใช้อีกพื้นหนึ่งใช้คนละพื้นกันคนละพื้นลองดูใช่ไหมลองดูเห็นว่าซื้อมาแล้วใช้แล้วเป็นไงลองเล่าให้ฟังมาแล้วก็ใส่ไปครั้งแรกเลยคือไม่ได้แช่เมล็ดข้าวอย่างเดียวพอได้ข้าวถึงกำหนดฉีดยาคุมก็ใส่ไปของเขานะของเขาพอใส่ไปพอใส่แล้วไม่เห็นมันจะเขียวไปยังไงเลยข้าวมันเหลือง
มันคือมันไม่ดูแล้วมันไม่สมบูรณ์ แบบเหมือนคล้ายๆต้นมันอย่างนั้น จ้ะ นะ จ้ะ แล้วก็ใบก็ใบแห้ แล้ว งเหลือง ก็ไม่แตกกอ ไม่ ราก แตกก ก็ อ ไม่ ราก มี ก็ไม่มีอย่างนี้ ไม่มีอย่างนี้ แล้วตัวนี้ได้ทราบข่าวว่าเอานูตฟอร์ไลท์ไปแก้แล้วใช่ไหม เอาไปแก้แล้ว เห็น เดี๋ยว ท่าไม่ดี เห็นท่าไม่ดี เอาไปแก้แล้ว ไปแก้แล้ว เอาไปแก้แล้ว ไปแก้แล้วฉีดไป2 เที่ยวแล้ว เนาะเดี๋ยวก็ต้องไปดูอีกทีเนาะ เดี๋ยวดูอีกที ดูว่านูตฟอร์ไลท์จะไปช่วยแก้ปัญหาตรงนั้นได้ไหม จ้ะ กลัวเสียดายกลัวไม่ได้ข้าว ไม่ได้ข้าว ข้าวมันไม่ดีเลยเนาะว่าใช้แล้วมัน ปุ๋ย ไม่ ล่อ สว ไป ยเลย ตั้งพอกับ10 ลูกแล้วค่ะ พื้นนั้นนะ พื้นนั้นนะ5 ไร่ แค่ ค่ะ 5 ไร่นะหมดไปเกือบ จ้ะ 10 ลูกแล้ว จ้ะ แล้วพื้นนี้กี่ไร่ อันนี้11 ไร่อ่ะ 11 ไร่เพิ่งไปแค่7 ลูก 7 ลูก โอ้โหประหยัดมากเลยครับท่านผู้ชมมีอะไร อยากจะบอกกับท่านผู้ชมไหมว่านูตฟอร์ไลท์นี่ดียังไงอยากจะแนะนำดูไหม แนะนำเนาะบอกเราก็ชาวนาเหมือนกันลงทุนเหมือนกัน อยากให้มีกำไรมั่งเพราะว่าที่เราทำมานั้นเหมือนเราดำน้ำกันเลยว่ากันง่าย ได้ไม่ได้ ๆ ไม่รู้ ได้ไม่ได้ไม่รู้ทำตามสมัยก่อนนะพ่อแม่ทักเฮ้ยปุ๋ยไม่ใส่ก็ยังได้กินสมัยก่อนนะจริงไหมเนาะ ใช่ เดี๋ยวสมัยนี้ไม่ได้ ไม่ได้เลย ออ แล้วปุ๋ยก็แพงมาก ใช่ แล้วเปลืองมาก ปุ๋ยแพง ก็มาหัน ปุ๋ย มาใช้นูตฟอร์ไลท์แล้วรู้สึกว่าลดไป จ้ะ พื้นนี้ที่แน่ๆลดไป10 ลูกแล้ว โหลดไป10 ลูกแล้ว ปกติต้อง17 ลูก 17 แต่ ลูก ตอนนี้ไปแค่7 ลูก จ้ะ ลดไป10 แล้ว 10 แล้ว ในพื้นโน้น5 ไร่ 5 ไร่ หมดไป 7 ลูกแล้ว 7 ลูกโอ้โห ค่ะ เกินไร่ไปแล้ว เกินแล้ว เกินไล่ไปแล้วนะครับท่านผู้ชม เร็ว นะ จ้ะ ครับก็ขอขอบคุณพี่โอผันนะครับที่ให้โอกาสทีมงานของบริษัทนูตฟอร์ไลท์ ค่ะ ครับผมครับขอบคุณมากครับครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ